วันนี้เราก็จะพาทุกท่านมาพบกับห้องอาหารแชงพาเลสหนึ่งในห้องอาหารจีนที่เป็นห้องอาหารจีนระดับตำนานริมน้ำเจ้าพระยาซึ่งในครั้งนี้หนึ่งในความพิเศษและความแปลกใหม่ก็คือชุดอาหารกลางวันซึ่งมีให้เลือกถึง3เซต A B และ C หนึ่งในความหลากหลายของเมนูและราคาเริ่มต้นที่แสนถูกและสัมผัสได้ทุกคนซึ่งจะเป็นอย่างไรบ้างก็ไปดูกันเลยเรามาเริ่มต้นกันด้วยแชงเอ็กเพรสเมนูเซต A กันเลยก่อนดีกว่านะครับสำหรับเมนูแรกก็จะประกอบไปด้วยติ่มซำเห็ดซึ่งมีฮักเก๋าขนมจีบหอยเชลล์กวันโกไส้ผักและเห็ดหอมสำหรับเมนูต่อมาก็คือซุปเห็ดสมุนไพรเกากี้และตามด้วยเต้าหู้หมาพอจากนั้นก็จะประกอบไปด้วยผัดผักรวมกับพริกเสฉวนตบท้ายด้วยบะหมี่เจและสาคูผลไม้สำหรับอาหารชุดนี้ราคาชุดละ588 บาทต่อท่านสำหรับแชงเอ็กเพรสเซตบีก็ยังคงประกอบเริ่มต้นไปด้วยชุดของติ่มซำซึ่งมีฮะเก๋าขนมจีบหอยเชลล์และฟันโกไส้เห็ดและผักต่อมาตามด้วยซุปมรกตเยื่อไผ่สีเขียวน่ารับประทานตามมาด้วยหมูกรอบผัดเห็ดรวมจากนั้นก็ประกอบไปด้วยปวยเล้งไข่คู่ซึ่งประกอบไปด้วยไข่เยี่ยวม้าและไข่เค็มข้าวผัดหมูกะนาชายและตบท้ายด้วยสาคูผลไม้รวมและอาหารมื้อเที่ยงเซตสุดท้ายแชงเอ็กเพรสเซต4เข้าใจคนมาคนเดียวแต่ชอบกินจุและเยอะซึ่งก็จะคงเริ่มต้นไปด้วยติ่มซำเพลทเหมือนเดิมจากนั้นตามด้วยไก่แช่เหล้าและแมงกะพรุนต่อมาซุปเสฉวนซึ่งมีรสเผ็ดร้อนแรงตามด้วยปลากระพงทอดผัดพริกเกลือและตามด้วยผัดผักกุ้งจานหลักปิดท้ายด้วยบะหมี่ฮกเกี้ยนกุ้งและที่สำคัญที่สุดของหวานดังที่สุดของห้องอาหารนี้พุดดิ้งมะม่วงนั่นเองสำหรับเซตนี้ราคาตกอยู่ที่788 บาทต่อท่านแชงเอ็กเพรสจึงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีสำหรับนักดื่มนักกินที่ชอบความหลากหลายแต่มาคนเดียว